ในปีคศ 2007 นักวิจัยได้ร่วมกันเก็บข้อมูลจากครูกว่า 180 คนเพื่อศึกษาว่าเหล่าครูมองนักเรียน3เชื้อชาติอย่างเหมารวมหรือไม่ผลลัพธ์ที่ได้แสดงถึงภาพเหมารวมเชิงลบนักเรียนผิวดำถูกมองว่าก้าวร้าวและดื้อรั้นนักเรียนผิวขาวเห็นแก่ตัวและวัตถุนิยมและนักเรียนเอเชียว่าขี้อายและนอบน้อมแต่ไม่ว่าครูจะมีอคติต่อนักเรียนอย่างไรแนวคิดต่อนักเรียนเอเชียที่พบได้บ่อยมากก็คือพวกเขาอุตสาหะฉลาดและอ่อนโยนกว่านักเรียนเชื้อชาติอื่นมองเผินๆอาจจะดูเป็นสิ่งดีหรือก็ดูไม่แย่เท่าภาพเหมารวมอื่นในแง่ลบแต่การปฏิบัติต่อการเหมารวมที่ดูดีดังกล่าวราวกับว่ามันคือข้อเท็จจริงอาจจะส่งผลเสียมากอย่างน่าประหลาดใจได้ต่อผู้ที่เป็นเช่นนั้นผู้ที่ไม่ได้เป็นหรือแม้แต่ผู้ที่เชื่อเช่นนั้นภาพลักษณ์ของชาวเอเชียที่ถ่อมตนและขยันแท้จริงแล้วเป็นภาพเหมารวมของชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างที่เกิดขึ้นมาในกลางศตวรรษที่ 20 ใช้กับชาวอเมริกันเชื้อสายจีนแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 การกล่าวเช่นนั้นถูกนำมาใช้กับชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นที่ได้เอาชนะต่อการปฏิบัติที่โหดร้ายในค่ายกักกันของอเมริกาและสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมอเมริกันได้ผู้ต้องขังที่ได้รับการปล่อยตัวถูกยกย่องว่าเป็นผู้ที่เชื่อฟังขยันและเคารพผู้มีอำนาจหลายทศวรรษต่อมาชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างก็ได้ถูกใช้กับประชากรชาวเอเชียมากมายในอเมริกาทว่าข้อเท็จจริงเบื้องหลังชัยชนะของกลุ่มคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียนี้ซับซ้อนกว่านั้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 รัฐบาลพยายามทำให้คนอเมริกาเชื้อสายญี่ปุ่นที่ถูกกักขังเป็นอเมริกันมากขึ้นผ่านการสอนภาษาอังกฤษในชั้นเรียนกิจกรรมส่งเสริมให้รักชาติและบทเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในสังคมคนผิวขาวของอเมริกาเมื่อผู้ที่ถูกกักขังได้รับการปล่อยตัวพวกเขาถูกสั่งให้หลีกเลี่ยงที่จะกลับไปหากลุ่มสังคมเดิมและพิธีกรรมดั้งเดิมของพวกเขาแต่ให้ล้อมรวมเข้ากับชุมชนคนผิวขาวหลังจากนโยบายและโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านชาวเอเชียหลายทศวรรษมีการโน้มน้าวคนอเมริกันผิวขาวว่าชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นไม่ได้เป็นภัยอีกต่อไปรัฐบาลจึงเผยแพร่สื่อเพื่อเปลี่ยนมุมมองของสังคมจากชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นผู้ไม่น่าไว้ใจเป็นเรื่องราวความสำเร็จของชาวอเมริกันแท้จริงแล้ววลีชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างมีที่มาจากบทความในคศ 1966 แต่บทความดังกล่าวและบทความอื่นที่คล้ายกันไม่เพียงแต่ให้ภาพชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างที่เชื่อฟังกับชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียแต่ยังพูดถึงชนกลุ่มน้อยที่มีปัญหาโดยเฉพาะกับชาวอเมริกันผิวดำนักการเมืองที่รู้สึกถูกคุกคามจากการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองที่เพิ่มขึ้นได้ใช้ถ้อยคำนี้เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของการเรียกร้องความยุติธรรมและความเท่าเทียมกันของคนผิวดำในอเมริกาพวกเขาร้อยเรียงเรื่องความสำเร็จของชาวอเมริกาเชื้อสายเอเชียเพื่อสาดโคลนลดค่าชาวผิวดำที่กำลังกระเสือกกระสนวาทกรรมนี้สร้างรอยแยกระหว่างชาวอเมริกันเชื้อสายผิวดำและเชื้อสายเอเชียมันลบล้างประวัติศาสตร์การปลดแอกที่มีร่วมกันไม่ต่างกับชนกลุ่มน้อยเชื้อสายอื่นๆและปั่นให้กลุ่มสังคมทั้งสองทะเลาะกันเองผลลัพธ์ก็คือเรื่องชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างจึงยังไปส่งเสริมแนวคิดชนชั้นตามเชื้อชาติที่คนผิวขาวอยู่เหนือกว่าใครทั้งหมดแน่นอนว่าหลายคนที่ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับภาพรวมชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างแบบนั้นไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าวแต่การเปรียบเทียบจุดเด่นและจุดด้อยเชิงภาพลักษณ์ของชนกลุ่มน้อยเป็นการกำหนดค่าว่าคนแต่ละเชื้อชาติตรงตามมาตรฐานแค่ไหนซึ่งมาตรวัดนั้นมักถูกกำหนดโดยคนผิวขาวในกรณีนี้ภาพเหมารวมที่มีต่อชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างทำให้เห็นว่าชนกลุ่มน้อยที่เชื่อฟังสุภาพและเคารพต่อผู้มีอำนาจผิวขาวสมควรแล้วที่จะได้รับการยอมรับในขณะที่กลุ่มคนที่ลุกขึ้นท้าทายจะไม่ได้รับการตอบสนองในแบบเดียวกันการเหมารวมยังส่งผลเสียต่อชาวเอเชียเช่นกันจากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกกันว่าการคุกคามภาพเหมารวมกลุ่มสังคมมักกดดันพฤติกรรมของคนในกลุ่มเพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างกระแสเชิงลบเกี่ยวกับภาพเหมารวมอย่างไรก็ดีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับภาพเหมารวมที่เป็นในทางบวกเช่นกันความกดดันที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ได้ตามมาตรฐานสามารถนำไปสู่ผลการเรียนที่แย่ลงได้และครูมักไม่ทันสังเกตว่านักเรียนชาวเอเชียกำลังมีปัญหานอกจากในห้องเรียนโครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ของชาวเอเชียก็มักจะถูกมองข้ามหรือถูกตัดงบเพราะต้องการความช่วยเหลือน้อยกว่าชนกลุ่มน้อยอื่นๆภาพจำที่คุ้นเคยที่เกิดจากภาพเหมารวมนี้ยังทำให้มันยากกว่าเดิมที่คนจะตระหนักถึงความรุนแรงจากเหตุผลทางเชื้อชาติและการแบ่งแยกชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียและเพราะว่าชาวเอเชียทุกชนชาติถูกเหมารวมอยู่ภายใต้ภาพเหมารวมเดียวกันหมดผู้ที่มีพื้นเพและประวัติศาสตร์ชนชาติที่ต่างออกไปจึงได้รับผลกระทบ
แม้ทีแรกภาพเหมารวมที่มีต่อชนกลุ่มน้อยที่เป็นแบบอย่างจะดูเป็นประโยชน์ต่อชาวเอเชียในทางปฏิบัติมันส่งผลเสียไม่ต่างกับการเหมารวมประเภทอื่นๆมันลดทอนความหลากหลายของกลุ่มคนทำให้มีภาพลักษณ์มิติเดียวและภาพลักษณ์นั้นก็ปิดกั้นความสามารถที่เราจะเข้าใจประวัติศาสตร์ความลำบากและชัยชนะของคนแต่ละคนในกลุ่มเชื้อชาตินั้นๆการยอมรับและท้าทายภาพเหมารวมเหล่านี้จึงสำคัญต่อการสร้างสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มสังคมและกำจัดการเหมารวมที่เป็นภัยให้สิ้นไปฝึกฝนทักษะการใช้เหตุผลของคุณอย่างต่อเนื่องด้วยวิดีโอเหล่านี้และสมัครรับข้อมูลจากช่องของเราคุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเมื่อใดที่คุณต้องมีเครื่องมือเพื่อไขปริศนาทางศีลธรรม